এবার আমার বিছানাটাকে তোলা হচ্ছে, দেখুন সেরকম করে এরা তোলে, অ্যাডজাস্ট করে ফিটগুলোকে। প্রথমেเก็บผ้าก็ได้เลยมีที่ไอ้กองไหมไม่มีเลยพี่ผมเลยไว้ยังไงไม่งั้นหาที่นัดแล้วไม่มีที่แยกเลยมีคนลงแค่คนเดียวเลยไม่มีที่แยกเดินเก็บช้อนเปียกเสร็จเลยเร็วยังอ่ะฮะพูดเร็วเลยสัตว์แต่ว่าเราจอดรถความหนุ่มรู้รอเลยใช่ไหมอ่ะรออะไรถือว่าเร็วมีตามสูตรรอแล้วก็พักก่อนต้องพักนึงอ่ะมันถึงจะทำเอาแล้วความหนุ่มมันรอเลย এই হলো ফিটিং অ্যাডজাস্টমেন্ট।